สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับเพื่อนร่วมทางจิตเวชภาคที่5ตอนที่2นี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของการดูแลจัดการอารมณ์ของทั้งผู้ดูแลเองของทั้งผู้ฟื้นคืนเองนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นการดูแลตัวเองนะครับไม่ใช่ไปจัดการอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้อื่นนะครับซึ่งการดูแลประคับประคองอารมณ์ของผู้อื่นนั้นเราได้พูดคุยกันไปแล้วในช่วงของการสื่อสารนะครับในภาคที่2แต่ว่าในเรื่องของตอนที่2ในภาคที่5นี้จะเป็นเรื่องการดูแลจัดการอารมณ์ของตัวเองนะครับอย่างที่กล่าวไว้แล้วในตอนที่1ว่ามันมีความยากลำบากในการเผชิญอยู่กับอาการของโรคและการก้าวพ้นไปสู่สุขภาวะนะครับเรียนทั้งผู้ดูแลแล้วก็ผู้ฟื้นคืนเองเนี่ยแน่นอนครับมันมีหลายช่วงเวลาที่สภาวะอารมณ์เนี่ยมันอาจจะมีการเหวี่ยงขึ้นหรือลงแตกต่างจากปกติไปมากแล้วเราจะดูแลจัดการอารมณ์อย่างไรนะครับในทางจิตวิญญาณนั้นการที่เราเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนั้นก็เป็นการเจริญสตินะครับหรือที่ภาษาอังกฤษใช้ mindfulness ก็คือเท่าทันภาวะอารมณ์เมื่อเราเท่าทันแล้วประคับประคองเขาได้ดีสามารถดูแลจัดการได้ดีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1นะครับเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยโต้ตอบออกไปหรือว่าแสดงความรู้สึกอะไรที่เราจะทำให้มันเกิดความรุนแรงออกไปเนี่ยสิ่งแรกที่อยากให้ลองทำดูนะครับก็คือสำรวจความรู้สึกตัวเองดูก่อนเลยหรือจะเรียกว่าสติก็ได้นะครับก็คือขณะนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วเรารู้สึกอย่างไรนะครับแล้วในข้อที่2เนี่ยเราลองอธิบายนะครับว่าในความรู้สึกนั้นน่ะเรารู้สึกอย่างนั้นน่ะเพราะอะไรนะครับแล้วขั้นตอนที่3คือเราวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ว่าไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะที่เรารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันเนี่ยมีภาวะลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอย่างเช่นมันรู้สึกอย่างนั้นแล้วมันสมเหตุสมผลไหมหรือมันไม่จำเป็นนะครับหรือว่ามันแก้ไขได้หรือว่ามันแก้ไขไม่ได้หรือหาแหล่งสนับสนุนได้ไหมนะครับแล้วขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้ายคือแล้วเราก็วางแผนว่าสิ่งนั้นเราจะจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นอย่างไรหรือจะไม่ทำอะไรอย่างไรนะครับเราลองมายกตัวอย่างกันดูนะครับใน4ขั้นตอนในการดูแลจัดการอารมณ์นั้นข้อที่1อย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นผู้ดูแลมาพบว่าผู้ฟื้นคืนไม่ได้รับประทานยามียาเหลือทิ้งอยู่นะครับหรือพบว่าผู้ฟื้นคืนไม่ได้รับประทานยาในลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะรีบสื่อสารไปออกไปซึ่งมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่โกรธก็ได้เรากลับมาทำข้อ1ก่อนคือระลึกรู้อยู่ก่อนว่าสำรวจความรู้สึกเราสิตอนนั้นรู้สึกไงเราซื่อสัตย์กับใจของเราเองขณะนั้นเรารู้สึกโกรธสมมุตินะครับรู้สึกโกรธขั้นตอนที่2ว่าอธิบายความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกโกรธเพราะอะไรโกรธเพราะว่าเราอยากให้ผู้ฟื้นคืนลูกหรือคนที่เรารักเนี่ยทานยาเขาจะได้ดีขึ้นแล้วเขาไม่ทานนะครับเพราะว่าเรารู้สึกโกรธนั้นน่ะเพราะว่าเราเป็นห่วงที่เขาไม่ทานยาแล้วก็อาจจะไม่สบายนะครับไปขั้นตอนที่3ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าแล้วในความรู้สึกเป็นห่วงนั้นกับเหตุการณ์นั้นที่เรารู้สึกโกรธนะมันเป็นความโกรธที่สมเหตุสมผลไหมมันมีวิธีใดจะทำได้ดีขึ้นไหมหรือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วหรือเราจะหาตัวช่วยสนับสนุนยังไงได้ไหมเรามานึกได้ว่าถ้าลูกเราไม่ทานเราลองใช้วิธีการรับฟังอย่างลึกซึ้งซิเมื่อรับฟังอย่างลึกซึ้งแล้วเราลองใช้การแสดงความรู้สึกความต้องการบอกลูกซิเราก็ค่อยๆแก้ไขจัดการไปมันก็เป็นการทอดอารมณ์ให้มันคลายลงนะครับแล้วก็ในขั้นตอนที่4เมื่อเราเลือกแล้วว่าถ้ารับฟังลูกก่อนหรือคนที่รักก่อนนะเราก็ถามว่าเห็นยาวางอยู่ไม่ได้ทานรู้สึกเป็นไงบ้างเราถามมารับฟังนะครับก็จะกลับไปสู่กระบวนการของการสื่อสารอย่างใจถึงใจอย่างลึกซึ้งนะครับ
คราวนี้เราลองมายกตัวอย่างว่าถ้าเราเป็นผู้ฟื้นคืนมั่งนะครับแล้วเราประสบกับเหตุการณ์เนี้ยเราจะรู้สึกยังไงอย่างเช่นในเหตุการณ์เดียวกันนะครับผู้ดูแลหรือคนที่เขาห่วงใยเราเข้ามาถามบอกว่าอ้าวทำไมไม่ทานยาเนี่ยแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะหายนะครับสมมุติว่าเราเป็นผู้ฟื้นคืนเราได้ยินอย่างนี้เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกไม่พอใจรู้สึกไม่ชอบรู้สึกขัดเคืองนะครับข้อที่1นะตระหนักรู้ความรู้สึกก่อนนะครับและข้อที่2ในการตระหนักรู้เนี่ยเรารู้สึกขัดเคืองเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้ผู้ดูแลมาตำหนิด่าว่าเรารุนแรงอย่างนี้นะครับแล้วลองดูนะครับในข้อถัดไปข้อที่3ในสิ่งที่เราไม่อยากให้เขามาตำหนิด่าว่าเนี่ยเราลองพิจารณาดูซิว่าในความรู้สึกที่เราเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมมันมีวิธีการสนับสนุนช่วยเหลือยังไงเราควรจะสื่อสารยังไงไหมหรือเราจะทำให้ดีขึ้นได้ไหมหรือไม่มีทางแก้ไขแล้วเรามาตระหนักว่าถ้าเราบอกเหตุผลให้เขาทราบค่อยๆพูดมันน่าจะช่วยให้อะไรให้ดีขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นในขั้นตอนที่4ที่จะพูดอธิบายออกไปว่าอ๋อที่เห็นไม่ได้ทานเนี่ยเพราะเมื่อวานเนี่ยเพลียมากนะครับแล้วก็มัวทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปก็เลยลืมทานยาถ้าเราใช้ I statement แล้วก็บอกว่าที่เธอตะโกนว่าเราเนี่ยเรารู้สึกตกใจมากแล้วก็ไม่พอใจเป็นไปได้ไหมให้สอบถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันวางแผนว่าเราจะทำยังไงที่จะวางแผนที่จะทานยาได้สม่ำเสมอร่วมกันเดี๋ยวเมื่อเราสงบและพูดกันด้วยความรักเนี่ยมันมีอีก108วิธีที่เราจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้แต่ขอให้เราเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกเราก่อนตาม4ขั้นตอนนี้นะครับก็ขอเป็นพลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านพ้นอุปสรรคสู่สุขภาวะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะสวัสดี